Hello, I'm Andrew Biggs and this is The Big Story สวัสดีครับผม Andrew Biggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Story สำหรับวันเสาร์นี้นะครับหวังว่าท่านผู้ฟังสบายดีครับพร้อมที่จะฝึกภาษาอังกฤษกับผมนะครับเพราะว่าเราจะพบกันเวลานี้ทุกสัปดาห์ครับไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ผมจะอ่านข่าวเป็นภาษาอังกฤษส่วนใหญ่แล้วก็เป็นข่าวที่แบบสนุกสนานตลกหรือน่าสนใจเสร็จแล้วก็จะมีคำศัพท์ใช่ไหมครับที่เราจะฝึกแล้วก็ถ้าอยากจะดูย้อนหลังครับไปที่เว็บไซต์ของผมครับ andrewbiggs.com ครับก็สามารถที่จะฟังย้อนหลังได้และมีภาพด้วยครับก็สามารถที่จะอ่านตามด้วยสำหรับวันนี้นะครับมีเรื่องที่น่าสนใจนะครับที่เกี่ยวข้องกับร้านอาหารนะครับมีภัตตาคารหนึ่งครับที่อังกฤษครับที่อยู่ในตึกเก่าแก่แล้วช่วงนี้เขากำลังปรับปรุงใหม่ครับบูรณะ ตึกแล้วเมื่อเขาเปิดครับเขากำลังทำอยู่นะครับในสัปดาห์นี้พอดีครับแล้วเมื่อเขาเปิดเขาต้องรื้อเพดานเขาพบอะไรที่น่าสนใจมากครับเป็นรายการอาหารจาก108 ปีที่แล้วครับใช่แล้วครับก็เป็นรายการอาหารจากร้านอาหารที่เคยอยู่ในตึกนั้นตอนนี้ก็ยังเป็นร้านอาหารครับแต่ว่ามันเปลี่ยนชื่อแน่นอนอยู่แล้ว108 ปีที่แล้วแล้วก็พบรายการอาหารจากนั้นเลยนะครับพร้อมหมวกของบริกรนะครับในช่วงเวลานั้นครับก็อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาค้นพบครับเจ้าของภัตตาคารนะครับที่อยู่ปัจจุบันนี้ชื่อ Natalie ครับเป็นผู้หญิงครับเขาบอกว่าเขาจะพยายามที่จะทำเมนูนั้นอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อที่จะย้อนอดีตครับให้เราเข้าใจว่าสมัย108 ปีที่แล้วเขาทานอะไรกันบ้างนะครับอะไรกับในร้านอาหารอันนี้ก็คือข่าวที่เราจะพูดถึงในเบรกที่2ของเราใน Big Story วันนี้ครับเพราะว่ามันน่ารักมากเลยมีภาพด้วยครับรายการอาหารมันเหลืองนะครับสีเหลืองแล้วก็สกปรกนิดหนึ่งแต่ว่ายังสามารถอ่านออกได้เขาก็มีไก่มีหมูมีผักเหมือนที่เราทานปัจจุบันนี้ครับมันคงอาจจะไม่เปลี่ยนแปลงมากนะครับถ้าพูดถึงอาหารเดิมดั้งเดิมแต่ก็ดูน่าสนใจแหละครับถ้าใครที่ก็อยากทราบนะครับอยากดูก็ไปที่ Google แล้วก็ป้อนข้อมูล108ก็เป็น108 ปีที่แล้วแล้วก็เมนู MENU มันจะขึ้นมาเลยครับแต่ก่อนที่ผมจะอ่านข่าวนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับลองมาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจ ในข่าวนี้ครับคำแรกที่ผมอยากจะเริ่มต้นคือคำว่า renovate เคยได้ยินไหมครับคำว่า renovate ในภาษาอังกฤษก็แปลว่าปรับปรุงบูรณะครับก็คือ renovate ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้กับห้องหรือบ้านหรือตึกหรืออาคารครับ renovate อันนี้ก็เป็นกริยานะครับจากคำนี้เราได้คำว่า renovation ครับซึ่งเป็นการปรับปรุงครับก็เป็นคำนามครับ renovation ในข่าวนี้ครับเขาจะใช้ doing renovations เป็นวิธีที่เราจะพูดแบบบ่อยมากเลยครับ to do renovations ก็แปลว่า renovate นั่นเองครับในขณะที่เขาค้นพบรายการอาหารนี้เขากำลัง renovate อยู่ครับหรือเขากำลัง doing renovations ครับเขาพบอะไรครับเขาพบรายการอาหารในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าอะไรนะครับหลายคนจะรู้ดีนะฮะว่ามันเป็นคำสั้นๆในภาษาอังกฤษ MENU ครับคนไทยจะออกเสียงเป็นเมนูครับของฝรั่งก็เป็นเมนูมันฟังเหมือนแมนยูนะที่เป็นฟุตบอลทีมแต่มันจะเป็นเมนูเป็นแมนยูครับก็เป็นสระแอครับแมนก็เป็นแมนยูก็เป็นทีมครับแต่ถ้ามันเป็นรายการอาหารก็ต้องเป็นสระเอเมนูครับฟังเหมือนยอยักษ์สระอูตอนท้ายครับเมนู May I have the menu please ก็คือวิธีขอเมนูเป็นภาษาอังกฤษนะครับเรื่องนี้เขา
รายการอาหารนี้เมนูนี้ครับเขาพบในเพดานในภาษาอังกฤษนะครับข้างบนนะครับเขาใช้คำว่า ceiling C E I L I N G ครับ C E I L I N G ครับก็คือ ceiling หรือเพดานในภาษาไทยนะครับภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า ceiling EI ครับไม่ใช่ IE มีแต่คนมีปัญหากับการสะกดคำในภาษาอังกฤษนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นคำไหนที่มี EI หรือ IE ครับเขาจะมักจะสลับกันไม่เป็นไรเจ้าของภาษาก็มีปัญหาเหมือนกันเขาใช้คำว่า ceiling ครับ ceiling ก็คือสิ่งที่อยู่ในร้านอาหารซึ่งเป็น restaurant คำศัพท์นี้อาจจะไม่ต้องสอนนะครับเราอาจจะรู้อยู่แล้วครับก็เป็น restaurant ครับเขาพูดถึงสภาพของเมนูนี้ครับว่าค่อนข้างจะดีแหละครับมันอยู่108 ปีที่อยู่ข้างบนในภัตตาคารนี้ครับแต่เขาบอกว่ามันเป็นสภาพที่ดีมากคำว่าสภาพในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า condition ครับ C O N D I T I O N condition ครับ condition คือสภาพเจ้าของร้านอาหารปัจจุบันนะครับเขาบอกว่ามันเป็นสภาพที่เหลือเชื่อครับเพราะว่ามันดีมากเหลือเชื่อในภาษาอังกฤษคือ unbelievable ดังนั้นถ้าบอกว่า it's in an unbelievable condition ความหมายก็คืออยู่ในสภาพที่ดีเลิศเลยดีมากความจริงแล้วเขาเติมคำว่า absolutely ด้วยครับ absolutely แปลว่า 100% absolutely unbelievable condition ก็คืออยู่ในสภาพรายการอาหารนี้อยู่ในสภาพที่ดีเลิศเลยครับดีกว่านี้ไม่ได้เราพบกันสักครู่นะครับกลับมาผมจะอ่านข่าวนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับที่เกี่ยวข้องกับการพบเมนูหรือรายการอาหารจาก108 ปีที่แล้วครับในภัตตาคารที่ลิเวอร์พูลอังกฤษสักครู่ครับ Workers doing renovations on a cafe in England made a surprising discovery inside the ceiling. A 108-year-old menu from the restaurant that was in the building in 1913. Natalie Haywood, owner of Leaf in Liverpool, said workers doing renovations on the building found a menu for Yamen Cafe and Tea rooms dated January 15, 1913 in the rafters. Haywood said the workers found a waiter's hat embroidered with the word Yaman and the instructions for a card game called the whist and bottles. It's in absolutely unbelievable condition, Haywood said. She said Leaf plans to try to recreate some of the dishes listed on the menu. It's so inspiring to see what they were doing then, she said. จบข่าวนะครับเกี่ยวกับการหรือปรับปรุงใหม่นะครับของภัตตาคารที่ลิเวอร์พูลอังกฤษแล้วในเพดานบนนะครับในฝ้าเขาพบกับเมนูจาก108 ปีที่แล้วครับตอนนี้เขาบอกว่าเขาจะเรียนแบบเขาจะทำตามสร้างใหม่นะครับก็พวกนี้นะครับที่อยู่ในรายการอาหารเรามาดูทีละประโยคนะครับWorkers doing renovations on a cafe in England made a surprising discovery inside the ceiling. Workers คือคนงานครับมันเป็นคำง่ายๆที่เราใช้สำหรับคนที่ทำงานนะครับ doing renovations อธิบายไปแล้วก็แปลว่ากำลังปรับปรุงใหม่ใช่ไหม on a cafe in England ในภัตตาคารนะครับ cafe ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่เราใช้สำหรับร้านขายกาแฟครับแล้วก็ของหวานอะไรพวกนี้นะครับเล็กๆน้อยๆ In England ในประเทศอังกฤษ made a surprising discovery inside the ceiling ได้พบสิ่งแปลกประหลาดภายในเพดานนะครับ surprising ก็คือประหลาดใจครับ discovery คือสิ่งที่เราค้นพบครับ inside the ceiling ภายในเพดาน a 108-year-old menu ก็คือรายการอาหารจาก108 ปีที่แล้ว from the restaurant จากภัตตาคาร that was in the building in 1913 ซึ่งอยู่ในอาคารเมื่อปี 1913 นะครับ 1913 ก็คือ108 ปีที่แล้วนะครับ 2556 ผมอาจจะ
ผิดนะครับนี่เมื่อกี้กำลังคำนวณในใจครับตอนที่บอกเพราะว่า913นะครับเราต้องบวก543ใช่ไหมอันนี้ก็อาจจะผิดเหมือนกันนะครับก็ในที่สุดก็เป็น2,456โอเคประมาณนี้ครับ Natalie Haywood owner of Leaf in Liverpool ก็คือ Natalie Haywood เป็นชื่อเจ้าของนะครับเป็น owner ครับ OWNER ในภาษาอังกฤษ OWN ก็คือเป็นเจ้าของ owner ก็คือเจ้าของครับเพราะว่าเราเติม er ต่อท้ายครับ of Leaf in Liverpool Leaf ก็เป็นชื่อร้านอาหารนะครับในเมือง Liverpool ครับ said workers during renovations on the building found a menu for Yamen cafe and tea rooms dated January 15, 1913 in the rafters โอเคเขาบอกว่าคนงานกำลังปรับปรุงใหม่ในตึกเขาพบรายการอาหารสำหรับYamen cafe and tea rooms ก็เป็นชื่อแหละครับ tea rooms ก็คือร้านอาหารที่ขายชานะครับน้ำชาโรงน้ำชาก็เป็น tea room Yamen ก็เป็นชื่อครับ dated ก็คือซึ่งมีวันที่ January 15, 1913 in the rafters ครับ rafters ก็เป็นส่วนหนึ่งของเพดานนะครับก็เป็นที่อยู่ข้างบนนะครับที่เป็นไม้ที่อยู่ในเพดานนะครับก็เป็น rafters ครับ Haywood said the workers also found a waiter's hat Haywood บอกว่าคนงานก็ได้พบหมวกของบริกรด้วย embroidered with the word Yaman ซึ่งมันทักครับว่าคำว่า Yaman and the instructions for a card game called whist and bottles และคำอธิบายนะครับสำหรับการเล่นไพ่ที่มีชื่อว่า whist and bottles คำพูดของ Haywood it's in absolutely unbelievable condition ผมอธิบายแล้วใช่ไหมครับความหมายก็คืออยู่ในสภาพที่ดีมากเลยนะครับเหลือเชื่อShe said Leaf plans to recreate some of the dishes listed on the menu เธอบอกว่า Leaf มีการวางแผนที่จะทำใหม่ create แปลว่าสร้างขึ้นมาประดิษฐ์อะไรขึ้นมา recreate ก็คือกลับไปทำใหม่ก็คือหาสิ่งเก่าๆมาทำใหม่ครับในคราวนี้ก็คือรายการอาหารใช่ไหมเขาจะเห็นเขามีไก่เขามีแซนด์วิชไก่กับแฮมกับชีสอะไรพวกนี้เขาจะไปทำใหม่ครับ to recreate some of the dishes ก็คืออาหาร dish ก็คือชามใช่ไหมครับแต่ว่าในภัตตาคารเราจะใช้ในความหมายว่าอาหารที่เราทานนะครับที่อยู่บนจานนั้น listed on the menu ซึ่งอยู่ในเมนูนั้นครับแล้วก็คำพูดของเธอ it's so inspiring to see what they were doing then โอ้โหมันเป็นแรงจูงใจที่จะรู้ว่าเขาทำอะไรทำกับข้าวอะไรกับบ้างในสมัยนั้น Okay I have time to read this again ผมมีเวลาที่จะอ่านอีกครั้งนึงนะครับ Are you ready? Let's go Workers doing renovations on a cafe in England made a surprising discovery inside the ceiling, a 108-year-old menu from the restaurant that was in the building in 1913. Natalie Haywood, owner of Leaf in Liverpool, said workers doing renovations on the building found a menu for Yamen Cafe and tea rooms dated January 15, 1913 in the rafters. Haywood said the workers also found a waiter's hat embroidered with the word Yaman and the instructions for a card game called Whist and Bottles. It's in absolutely unbelievable condition, Haywood said. She said Leaf plans to try to recreate some of the dishes listed on the menu. It's so inspiring to see what they were doing then, she said. จบข่าวนะครับเกี่ยวกับภัตตาคารที่พบเมนูเก่าแก่นะครับสำหรับผมก็บอกเวลาแล้วนะครับเราจะพบกันใหม่ในรายการของเรานะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ See you tomorrow on the big story. I'm Andrew Biggs. Goodbye.